สวัสดีค่ะวันนี้ก้อยไปสวนนะคะแล้วก็ไปเจอแปลงผักสวนข้างๆค่ะเขาปลูกมันเทศญี่ปุ่นแบบลอยฟ้าซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะก้อยก็เลยนำมาฝากกันค่ะก่อนที่จะไปชมสาระดีๆนะคะขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะโดยปกตินะคะมันเทศหรือว่ามันญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะปลูกด้วยกันปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ทำการพลิกเถาหรือว่าตลบเถาเอาเพื่อไม่ให้มันนะคะมันเลื้อยไปจับแล้วก็ไปเกิดรากที่อื่นทำให้หัวหลักหัวแม่เขาเล็กหรือว่าไม่ใหญ่ก็เห็นวิธีการปลูกของเขานะคะก็คือการปลูกโดยการใช้ค้างค่ะเข้ามาช่วยทำให้เป็นมันเทศแบบลอยฟ้านะคะวิธีการน่าสนใจมากๆแล้วก้อยก็เคยนำเสนอไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดคลิปนี้ก็จะลงรายละเอียดให้กับทุกคนด้วยค่ะขั้นแรกนะคะเขาก็จะปลูกมันเทศแบบธรรมดาเนาะจะเป็นปูพลาสติกสีดำแบบนี้ก็ได้หรือว่าไม่ปูก็ได้นะคะแต่การปูพลาสติกสีดำมันจะช่วยป้องกันหญ้าได้ระดับเขาปลูกเสร็จแล้วเนี่ยพอต้นมันเริ่มเถามันเริ่มยาวแล้วเขาก็จะทำค้างนะคะค้างก็จะเป็นค้างปกติเลยค่ะเป็นรูปตัวกากบาทแล้วก็คาดไว้ด้านบนแบบนี้เสร็จแล้วก็ซื้อเน็ตตะข่ายนะคะมาขึงไว้นะคะเป็นเน็ตตะข่ายของพวกแตงกวามะระตามปกติได้เลยค่ะหลังจากนั้นเขาก็จะจับเถาของมันเทศนะคะขึ้นไปพันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะมันยาวเท่าไหร่ก็พันขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะพันให้ถึงกับสุดค้างเลยนะคะสุดค้างเลยทีนี้ถ้าสุดค้างแล้วเนี่ยค่ะถ้ามันเกินออกมามันก็จะตกไปซ้ายไปขวามันก็ทำให้ไม่เกะกะด้านล่างก็จะดูโล่งดูโปร่งค่ะแล้วส่วนเถาเนี่ยนะคะมันก็จะไม่เกิดการสัมผัสกับดินค่ะมันอยู่บนอากาศฉะนั้นการที่จะมีหัวเล็กๆทำให้หัวแม่ที่อยู่ใต้ดินมันเล็กมันฟีบเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้วิธีการนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องตลบเถาหรือว่าไม่ต้องทำอะไรกับเถาเลยคือปลูกแล้วก็แค่เอาเถาพันขึ้นเชือกขึ้นค้างตามปกติเหมือนการปลูกผักที่มันมีเถาทั่วไปเลยค่ะก็เวลาที่เก็บหัวมันนะคะเมื่อถึงเวลาแล้วเขาก็จะตัดเถาทิ้งนะคะแล้วก็ขุดเอาหัวมากินได้ตามปกติค่ะเทคนิคดีๆก็เอามาฝากกันนะคะคลิปนี้ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแม่ก้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไซส์โอเคนะไซส์กำลังกินฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ